เราจะทำคลิปอะไรกันนะเรายังไม่รู้เลยอ่ะ บุกห้องศิลปินสาวที่วาดรูปด้วยเลือดสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปั่น และก็อยู่กับเตยค่ะ เดี๋ยววันนี้ปั่นกับเตยจะมาพูดคุยและนั่งวาดรูปด้วยกันไปเรื่อย ทำไมอ่ะลบทำไมอ่ะ ๆลบเพราะว่ารู้สึกว่าเตยตัวจริงน่ารักกว่า ปันมันเหนียงฉันไม่มีเสน่ห์ชอบทำอะไรบ้างนอกจากวาดรูป ทำอยู่กับเธอ โอ้ยตายแล้ว นอกจากแบบในจออะเที่ยวไปงานหลักแล้วถ่ายรายการไปงานเสริมเนี่ยเตยทำอะไรบ้าง เราก็มีถ่ายละครนะก็มีแบบซีรีส์มีหนังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเราเริ่มตรงเนี้ยจากพวกแบบ MV แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นตลกมากทำทุกอย่างเลยอ่ะเป็นแจกใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยตามถนนอย่างเงี้ยเราก็ทำมาแล้วก็แบบทำเป็นพวกเอ็กต้า800ต่อวันอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบทำหมดลองตอนนั้นก็อยากหาเงินซื้อของแบบใช้เองอะไรเงี้ยกับกลุ่มเพื่อนๆสมัยเราม.4 800 บาทต่อวันอะมันเยอะมากมันเยอะมากตัดภาพมาอีกทีนึงฉันต้องแจก4 ภาษาปันเราต้องดูให้ออกว่าคนนี้เป็นต่างชาตินะมีกระเป๋า2 ข้างเราต้องแบบจำให้ได้ว่าเราอะไรไว้ข้างไหนเลยปันเราพูดมากเลยอะว่างานอะไรมันก็เหนื่อยทั้งนั้นอะมันอยู่ที่ว่าเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจปั่นไม่ตอบเลยอะว่าปั่นทำอะไรอีกบ้างนอกจากแบบภาพศิลปิน เราชอบเที่ยวแบบบูจัดไปที่แปลกจัดอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เราเคยท่องเที่ยวโดยที่ธีมของการเที่ยวของเราก็คือตามรอยศาสนาโซโรอัสเตอร์เป็นศาสนาบูชาไฟซึ่งมันเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกพอมันมีคริสตศาสนาเข้ามาหรืออิสลามิซึมเข้ามาคนที่นับถือศาสนาเนี้ยก็เหมือนโดนไล่ย้ายไปย้ายมาจนในที่สุดแบบศาสนาเนี้ยมันกลายไปแบบอยู่ในจุดต่างๆของโลกโดยที่แบบไม่คาดคิดอยู่ในญี่ปุ่นก็มีอิหร่านก็มีอาเซอร์ไบจานก็มีอะไรเงี้ยมันกระจายไปเรื่อยๆแล้วมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปคือศาสนาเนี้ยเขาจะบูชาไฟเขาจะมีไฟที่ไม่มีวันดับแต่ว่าเป็นไฟที่จุดมาแบบน่าเวลาเล่าเรื่องให้เตยฟังจะมีความสุขแบบนี้เพราะเตยมันจะแบบ เราชอบฟังเรื่องเล่าอะไรพวกนี้ปั่นเขาจะย่อยให้เราเข้าใจง่ายเหมือนกินอาหารบดอะ ได้สารอาหารครบแล้วไม่ต้องเคี้ยว ต่อแล้วไงต่อมันก็จะมีเปลวไฟที่แบบว่ามันไม่ดับมาเป็นพันปีแล้วอะไรเงี้ยที่ไหนที่ศาสนามันยังค่อนข้างเข้มข้นอ่ะเขาก็จะยังมีวิหารนี้ที่ไฟมันยังไม่ดับจริงๆก็คือสามารถไปเยี่ยมวิหารนี้ได้อยากรู้ว่าแบบปั่นไปประเทศไหนแล้วแบบเป็นประเทศที่ประทับใจที่สุดแต่จะไม่กลับไปอีกแล้วมีไหมเป็นเมืองได้ไหมอ่ะได้เมืองก็ได้ปารีสอ่ะเมืองมันสวยแบบตึกมันสวยมีมิวเซียมดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเมืองมันสกปรกมากหลักๆคือเหม็นฉี่คือตอนที่ไปปารีสอะคือไปแบบครึ่งเดือนอะแล้วก็เที่ยวมิวเซียมก็มีความสุขมากแต่ว่าสกปรกอะกลับบ้านอาบน้ำแล้วน้ำอาบเป็นสีดำ เฮ้ยที่ไหนที่เตยชอบแต่จะไม่ไปอีกอ๋อเรารู้ละ เรารู้สึกว่าไปครั้งเดียวก็พอแต่จะบอกว่าถ้าเราแบบไปแล้วแบบได้สบายกว่านี้สบายตัวสบายใจอะไรกันนี้เราจะไปฝันอ่านมาของอียิปต์พวกฟาโรห์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพอมีอยู่ตรงนั้นแล้วตกใจจริงๆนะมันแบบใหญ่มากมันแบบสร้างได้ไงวะเจาะทับเข้าไปอ่ะแต่มันไม่มีไฟอ่ะแต่เขาจะสลักกำแพงทั้งหมดแล้วลงสีเพื่ออะไรอ่ะมันไม่มีไฟอ่ะ เอาหินมาจากไหนเยอะแยะขนมาได้ยังไงก็คิดว่าก็คงใช้แรงงานทาสขนมาจากทางใต้เพื่อขึ้นมาทางเหนือเพื่อสร้างสุสานให้ฟาโรห์เนี่ยแต่เธออย่าลืมว่าเขาไม่ต้องจ่ายค่าจ้างคนงานนะใช่ฉันลืมคือตัวเตยเองเนี่ยต้องบอกก่อนถ้าให้เลือกภูเขากับทะเลเตยก็เลือกภูเขาเพราะเตยไม่ชอบความเหนียวไม่ชอบใสๆอะไรเงี้ยอยากกลับไปอีกแต่ขอแบบเที่ยวแบบสบายเธอได้สังเกตไหมว่าตอนอยู่ที่นั่นตึกมันเหมือนสร้างไม่ค่อยเสร็จใช่มีคนบอกว่าทำไมมีปั่นบอกเลยคือที่อียิปต์เขาจะเก็บภาษีอาคารที่สร้างเสร็จแล้วเก็บโหดเหมือนกันแล้วคนในประเทศก็ไม่ได้มีเงินมากดังนั้นคนในประเทศก็เลยชอบสร้างคาสร้างแบบสร้าง2 ชั้นแล้วก็ขึ้นเสาชั้นที่3หยุดมันดูแบบชัดเจนว่ายังสร้างไม่เสร็จนะจ๊ะซึ่งมันส่งผลให้ตึกในอียิปต์เนี้ยไม่สวยเลยแบบมองไปนี่ประเทศเหมือนแบบเป็นประเทศที่
เป็นปูนดิบๆเป็นเสาๆแบบแห้งๆทรายๆอ่ะ มันเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยเพราะเขาสร้างไม่เสร็จแล้วแบบมันจะมีบางตึกที่โดดออกมาก็จะเป็นขาวแว๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยจากน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันเริ่มบางแล้วอะอันนี้เริ่มจริงนะ เราบางตรงที่แบบเป็นรอยต่อระหว่างผมมากับผม เราอยากรู้เรื่องแบบเอเลี่ยนอะปัดสนใจเอเลี่ยนมา มาละทุกคนคะถ้าไปดูวิดีโอ 50 facts about เตยนะเตยจะบอกว่าเตยเป็นคนเชื่อเรื่องผีเชื่อสิ่งลี้ลับเชื่อโชคลางมากๆ ซึ่งเป็นจุดที่คอนทราสต์กันของการเป็นเพื่อนเราว่าเป็นเพื่อนกันของเรามากๆเพราะว่าปั่นเนี่ยไม่เชื่อเลยสักนิดเดียว แล้วปั่นเชื่อเรื่องอะไร แต่เรื่องเอเลี่ยนเราคิดว่ามันมีเพราะว่าด้วยสมการที่คำนวณออกมาแล้วจักรวาลอ่ะมันยิ่งใหญ่มากแล้วมันมีความเป็นไปได้เยอะมากแต่ทำไมมนุษย์ถึงไม่เคยจะได้เจอเอเลี่ยนหรืออะไรเลยทีนึงบอกว่าเราอ่ะอยู่ในมิติอื่นจากสิ่งมีชีวิตอื่นก็คือแบบมาเจอกันไม่ได้ก็ยังหาวิธีทะลุมิติไม่ได้อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเขาไม่อยากเจอเรา ไม่อยากเจอเผ่าพันธุ์นี้ เคยคิดยังไงกับเรื่องเอเลี่ยน คิดยังไงหรอเราคิดว่าคนเนี่ยยังสำรวจโลกใบนี้ได้ไม่ครบเลยอะเอเลี่ยนมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นตัวที่ตาโตๆหรือเป็นกิ้งก่าหรือเป็นอะไรก็ได้มันอาจจะเป็นแบบแบคทีเรียหรือว่าอะไรก็ได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าคำนิยามว่าคำว่าเอเลี่ยนจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าสิ่งแปลกปลอม สิ่งแบบปลอม จริงๆแล้วมีคนบอกว่าไวรัสมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเอเลี่ยนอยู่นะ คือช่วงนี้กำลังออกกำลังกายแล้วว่ายอะคะว่ายตอนช่วงนี้ก็คือจะโยคะร้อน เราเพิ่งไปซื้อคอร์สโยคะมาเหมือนกัน ที่ไหน เนี่ย เฮ้ยโอเค เล่นด้วยกันได้ ใช่เล่นด้วยกันได้ มีคนเล่นด้วยไม่อย่างนั้นฉันก็ไปนั่งจ้องมองผู้หญิงรัสเซียที่ไม่รู้จักก็มันรู้สึกไม่เข้าใจคือพูดเลยว่าสิ่งเดียวที่ทำให้โยคะได้จนจบคือนมผู้หญิงรัสเซียข้างหน้า ไม่เอา จุดที่ดีที่สุดของการโยคะคือแถวหน้าสุดแล้วก็ริมกระจกแบบที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณจะสามารถมองเห็นทั้งห้อง แล้วแต่ก็จะเสียสมาธิไง ก็ไม่นะหัวใจสุดชีหนึ่งสองสาม เอาหน้ามาเล่นมุกจำดูดิ มันเป็นศิลปะแอบสแตรกเหมือนไหมอ่ะไม่เหมือนหรอกเขาตัวจริงน่ารักกว่า เฮ้ยแต่ของเราก็ของเราไม่รู้เราจะพูดอะไร พิเศษขายงานสิคะเตยสมมติว่านี่เป็นเอเจนซี่ สำหรับรูปนี้นะคะเตยได้แรงบันดาลใจมาจากปั่นค่ะ ก็คือว่าเตยเห็นปั่นเป็นไอดอลค่ะในการทำลายเสื้อผ้าค่ะก็รู้สึกว่าเราก็อยากดีไซน์ลายอะไรก็ได้ที่มันเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็อยากเอาลายตรงเนี้ยไปใส่ในของต่างๆแล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นซิกเนเจอร์ของเตยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขายเก่งมากค่ะ ได้แค่นี้ค่ะปั่นชีวิตเราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเธอเป็นไหนที่เธอเป็นอยู่ฉันก็รักเธอแล้วฉันจะเก็บรูปนี้ไว้เป็น ฉันก็น่ารักเฮ้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกงานหนึ่งที่เราเห็นของปั่นแล้วแบบเรากรี๊ดวาดรูปตาปะ อ๋อว่าลูกตาบนตัว ทำไมถึงทำอ่ะ จริงๆมันมีแบ็กกราวด์ เล่า ก็คือมันมีเทพองค์หนึ่งของฮินดูที่ตอนแรกก็มี2 ตาปกติ แต่ว่าไปแอบตื้อๆกับเมียของพราหมณ์พอพราหมณ์มาถึงพราหมณ์ก็เลยด่าว่าไอ้หน้าแบบมึงชอบมากนักใช่ไหมกูสาบให้มึงแบบมีตื้อๆโผล่ขึ้นมาทั่วร่างกายเอาซะเลยแบบ 1,000 อัน เฮ้ย เทพเจ้าอะไรเป็นเทพเจ้าที่แบบศักดิ์สูงมากก็เลยแบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยแบบก็กลับสวรรค์ไปแล้วก็แบบตายแล้วทำยังไงดีแบบร่างกายฉันเต็มไปด้วยแบบ ก็เลยแบบปรึกษาเทพคนอื่น ก็เลยมีเทพอีกคนหนึ่งมาบอกว่าดูไปมันก็เป็นกลีบเหมือนกันวาดตาไหม่ท่าน เทพคนนั้นเนี่ยก็เลยมีตา 1,000 อันบนร่างกายแต่ว่าแบบอะไรนะสหัสนัยยะ คืออะไร สหัสสะแปลว่า 1,000 นัยยะแปลว่าตา เทพพันตา นอกจากจะน่ารักว่ารูปสวยนะยังมีความรู้ที่เยอะมากด้วยรวมได้ไหม รวมได้ไหมได้ค่ะ เราจะเปลี่ยนเตยเป็น ลูกกระตาเฉยๆจ้า จันมือนั้นจ้าตาเดียวเท่านั้น แต่ถ้าจะดูคลิปนี้ต้องตามไปดูที่ช่องของเตยอัน
วันนี้ปัดกระเตยไปก่อนบ๊ายบาย